สวยแบบนี้คนที่เจอเป็นมึงไงไม่ใช่ทีหลังอาหารรอบครอบหน่อยเนี่ยสนิทผมเองมันเป็นเด็กห้องมันสุดเพอร์เฟกต์และการที่ผมสนิทกับมันเลยเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดที่แสดงให้ผมเห็นว่าเด็กห้องต้นๆเพราะเด็กห้องมีสิทธิ์ในโรงเรียนมากกว่าคนอื่นได้พักเที่ยงก่อนนั่นก็แปลว่าค่าโรงอาหารก็จะดีกว่าเด็กห้องไทยสาธารณูปโภคอะไรก็ดีตั้งแต่ไวไฟอย่างหอพักอะเด็กห้องหนึ่งก็มีสิทธิ์เลือกรูมเมทไม่งั้นเด็กห้อง8อย่างผมไม่มีสิทธิ์ใช้หรอกถ้าไม่ได้เนี่ยแต่เอาจริงนะว่ามันไม่แฟร์ว่ะTabi-tabi dyan eh, kaya nagkikwento eh. Lahat yun ก็ระบบ sinabi แบบ ko ห้อง na ว่ามันมีแต่ความรู้สึกแย่ของผมบอกแย่ของผมเนี่ยมีอะไรร้ายแรงปะไม่อะ Kamukhang Pilipino ay. Salamat yan, Diyos na เรียกว่าการสอบระดับในการสอบระดับเนี่ยมันจะให้เด็กห้องหัวอย่างมึงได้มีโอกาสแก้ตัวถ้ามึงทำ Kailan lang ba yan? Kailan ba? มึงก็จะมีสิทธิ์เป็นต้นอย่างกูเนี่ยก็ต้องรักษาเกรดไว้ดีๆไม่งั้นก็มีสิทธิ์ร่วงไปห้องในท้ายเหมือนกันนั่นแหละสรุปเลยก็คือถ้ามึงอยากได้เลยมึงก็ต้องตั้งใจเรียน Yung horror niya. Yung si ano yung gumanap. อย่าคิดมากดิวะไอ้แป๊ง ฮะ ว่าระบบเนี้ยแม่งก็ดีนะเว้ยมึงไม่สังเกตหรอว่าเด็กโรงเรียนเราแม่งตั้งใจเรียนกันชิบหาย Jolly มี Good โรงเรียนไหนที่มันทำได้แบบนี้ Jollibee. ตั้งใจเรียนห้องแรกแต่ตอนนี้ก็ดีแล้ว ถ้าข้ามฝั่งไปม .5 Yung นะ Jollibee โอกาสน้อยกว่านี้อีกแล้วตอนนี้มึงก็เลิกบ่นแล้วก็ไปตั้งใจอ่านหนังสือแล้วไป Umorder ako ng palabok pati champurado sa Jollibee. Mix and match yun. ก็จริงนะเพราะไม่มีใครอยากต้องไปอยู่ห้องท้ายทุกคนเลยกระตือรือร้นกันหมดแม้กระทั่งเด็กห้อง8ก็ยังดิ้นรนเพื่อให้คะแนนตัวเองดีขึ้น Ayoko na.